ครับพร้อมยังคุณวงศาสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ให้ยอดได้เลยครับยอดได้เลยคนรู้ ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง สวัสดีครับผมยอดยงศิลป์วงศ์พินนท์ครับผม คราวนี้เรากลับมาเมืองไทยมาเราทำอะไรบ้างยังไงบ้างครับ วันนี้ก็ช่วงนี้กลับมาที่ประเทศไทยก็มีโปรโมทภาพยนตร์เรื่องกฤษดาพาใดครับแล้วก็มีจัดแฟนมีตที่ไทยด้วยเป็นครั้งแรกครับผมใช่ เป็นยังไงบ้างชีวิตกับการเป็นศิลปินเกาหลีที่นู่นยังไงบ้างช่วยเนี่ย เอาจริงๆตอนแรกๆมันมีความรู้สึกแบบว่า มีความรู้สึกกดดันอยู่ครับเพราะว่าด้วยความที่ภาษาก็ยังไม่คล่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่งเจอกับน้องๆได้ไม่นานเลยครับก็เลยคิดว่าเราจะแบบสามารถไปด้วยกันได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็มีกังวลอยู่บ้าง แต่ว่าพอได้ลองใช้ชีวิตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยมันก็เลยรู้สึกแบบว่าโอเคเราเริ่มเข้ากันได้ แล้วก็แบบว่าต่างคนต่างช่วยกัน มันก็เลยทำให้แบบว่าเราเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ มีจุดไหนที่ทำให้เราเปลี่ยน ด้วยความที่นิสัยเหมือนกันมั้งครับผมแบบว่าคือผมก็เป็นคนที่ชอบติดเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบชอบเล่นด้วยกันเวลาทำให้บรรยากาศมันเวลาทำงานผมไม่ชอบบรรยากาศที่มันเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพวกน้องๆเขาก็เป็นคนที่เวลาซ้อมกันหรืออะไรเขาก็จะแบบทำให้บรรยากาศมันสนุกสนานตลอดเวลาก็เลยแบบว่าโอเคเรารู้สึกว่าทำงานด้วยกันแล้วมันแบบสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย จำวิธีการปรับตัวต้องเริ่มอะไรบ้างต้องเต้นด้วยร้องด้วยต้องภาษาด้วยเราต้องเรียนระดับ จริงๆถ้าเป็นเต้นคือผมน่าจะเรียนไปตั้งแต่เด็กประมาณ15-16อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ภาษาก็เริ่มเรียนน่าจะมา6 เดือนก่อนบินไปที่ประเทศเกาหลีอะไรครับส่วนร้องก็คือผมไม่มั่นใจ เราคิดว่าเราแบบว่าร้องเดี๋ยวค่อยไปเรียนที่นู่นเอาอะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรที่เป็นท้าทายสำหรับเราเขาได้เหมือนว่าไปอยู่ตรงนั้นเราจะได้กำลังจะเดบิวต์ ท้าทายสำหรับผมก็น่าจะเป็นการได้ไปใช้ชีวิตคนเดียวที่ต่างประเทศมากกว่าเพราะว่าไม่เคยแบบว่าได้ใช้ชีวิตคนเดียวเลยเพราะว่าปกติก็อยู่ที่บ้านกับพ่อแม่พี่สาวอะไรก็จะเป็นคนที่แบบมีคนคอยช่วยเหลือตลอดอะไรครับแต่พอเราไปอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทุกอย่างเราต้องทำเองหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ครับมีโฮมซิกบ้างไหมครับช่วงแรกๆ จริงผมไม่ค่อยมีโฮมซิกอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก่อนนอนจะมีแบบว่าคิดถึงเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าใช่ก่อนนอนเลยแต่จริงๆปกติมันยุ่งอยู่แล้วอะไรที่จริงมันแบบว่าเราไม่ค่อยมีเวลาได้แบบโฮมซิกเท่าไหร่ครับ อย่างต้องใช้ชีวิตคนเดียวอะไรที่เราไม่เคยทำในเรื่องส่วนตัวต้องทำเอง คือน่าจะเป็นการเรียกรถ เรียกรถไปเองขึ้นเขาเรียกว่ารถไฟไปเองอะไรอย่างเงี้ย การเดินทาง การเดินทางส่วนใหญ่เป็นการเดินทางใช่เขาเป็นเด็กแบบติดพี่สาวตั้งแต่เด็กก็เลยต้องเวลาไปไหนมาไหนก็จะแบบติดพี่สาวอะไรอย่างเงี้ย และการเดินทางและการซักผ้าทำอาหารนะ ได้หมด ได้หมดครับจริง ทั้งหมดคือ ๆทำเอง เราทำเป็นไหม ทำเป็นครับ อะไรที่เราเก่งสุด ทำอาหารซักผ้า ซักผ้าเนี่ยมันมีเครื่องซักผ้าอยู่แล้วไง อ๋อทำอาหาร ทำอาหาร ที่เราทำทานบ่อยสุด ซุกี้แห้งกันที่เกาหลี หรือว่าเราชอบป้ายเดือดที่นู่น ใช่นะครับ ไปเหลือ ตอนแบบ3 ทุ่มป้ายเซลล์ เฮ้ยก็มีบ้างฉะนั้น เราต้องไปเรียนรู้อะไรบ้างจากที่อยู่ที่นี่ สกิลอยู่คนเดียวอ่ะ สกิลอยู่คนเดียวเหรอน่าจะเป็นเรื่องการแบบว่าทำอะไรด้วยตัวคนเดียวแบบว่าสั่งข้าวเอง อ๋อเหมือนกันต้องใช้สั่งไป ใช่คือผมก็จะแบบแรกๆคือผมก็จะแบบขอให้เพื่อนสั่งให้อะไรเงี้ยแต่พอนานเข้าเรารู้สึกเกรงใจ เพื่อนก็แบบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะลองหัดทำเองแล้วอะไรอย่างเงี้ย นั่น ไม่เคยทำคนอยู่ประเทศไทยไม่เคยทำอาหาร เราเคยแต่ว่าไปอยู่ที่นู่นมันต่างกันนะ ที่มาจากไทยมันต้องเดินไปซื้อได้เลยแต่ที่นู่นมันต้องแบบว่า ใช่มันมีแอปพลิเคชันอะไรมันต่างกัน แล้วพอเราสั่งเป็นเมนูที่เรากดเร็วที่สุดถ้าไม่ใช่สุกี้แห้งที่เราทำเองคืออะไร โหยากเลยอะหมาลัดทังแล้วกัน มาล่าท่า หมาลัดทังมา มาล่า มาล่า อ่า คือชอบกินหรือว่า
มันง่ายนะ มันง่ายด้วยแล้วเราชอบกินด้วย แล้วอย่างซุกี้แห้งอ่ะสูตรเราแสบเราไปที่นู่น ใส่ซอสอย่างเดียวเลย อ๋อก็คือแค่มีวุ้นเส้นมีแล้วก็ซอสจบ ซอสแล้วแต่มีเขาเรียกว่าน้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวนิดหนึ่งครับ ผงนัวไหม ผงนัวไม่ใส่ แล้วเป็นยังไง คนใส่ผงนัวที่เขาทำอาหารไม่เป็นอะ แล้ว แล้ว ถ้าใส่ผงนัวคือทำอาหารไม่เป็นแต่ว่าถ้าเราไม่ใส่ปุ๊บมันกินได้ไหมหมายถึง กินได้อยู่แล้ว หมายถึงคนอื่นนะไม่ใช่เรา ไม่ไหวเราเคยทำให้คนอื่นกินปะ เคยนี่ผมแบบเขาตบมือให้อย่างนี้เลย เวลาเขาชิมครั้งแรกเขาทำหน้าไง เขาแบบ ทำท่าเลย อย่างนี้ ไม่หรอ ห ใช่ รือว่าเขาไม่รู้จักว่ามันคืออะไร เขาเอาไปกินมาแล้วเอ๊ะไม่เชื่อเลยผมทำเก่งจริงนะ เดี๋ยวต้องยืนยัน อย่างเวลาย้อนอยู่ที่นั่นเวลาเราอยู่คนเดียวเราทำอะไรเหมือนคุยกับตัวเองยังไงหรือว่า ถ้าเงาๆอ๋อผมชอบหลับก็แบบว่าอยู่ในห้องคนเดียว ส่วนใหญ่ผมแบบไม่ค่อยชอบออกไปข้างนอกเท่าไหร่อะชอบใช้เวลาอยู่คนเดียวมากกว่า ถ้าสมมติ1 วันเราทำอะไรบ้าง ถ้าไม่ต้องมีตาราง ไม่ ต้องมีตาราง 1 วัน ก็อยู่ห้องซ้อมใช้ชีวิตอยู่ในห้องซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็แบบว่าออกไปกินข้าวแล้วก็กลับเข้าบ้านคือผมแบบว่าถ้าไม่มีแผนอะไรเงี้ยก็จะไม่ออกไปไหน ต้องแบบว่าโอเค วันนี้เราจะไปซื้ออันนี้เราก็ออกไปซื้ออันนี้แล้วก็กลับเข้ามาใช่ แค่เป็นคนอินโทรเวิร์ต ใช่ครับเป็น introvert แต่ว่ากำลังเริ่มเปลี่ยนเป็น E อยู่ตอนนี้เป็น extrovert อยู่ เปลี่ยนยังไงจากอินจากไอเป็นอีเป็นยังไงต้องเปลี่ยนยังไงครับตรงยังไง เราน่าจะเจอคนเยอะขึ้นมั้งครับลองมาเจอคนเยอะขึ้นคือ มันยังไงบ้างหมายถึงว่าเพราะว่าคนเอ็กซ์เขาจะมีโลกส่วนตัวใช่ไหม ครับ แต่พอเราจะต้องมาสู่คนเราต้องปรับตัวยังไงเพื่อที่จะ ก้าวออกมา เขาบอกว่า ประธานผมประธานค่ายตอนนี้ของผมเขาบอกว่า เวลาเราจะเข้าสังคมอ่ะให้คิดว่ามันคือการแสดงอย่างหนึ่งเขาบอกว่าผมอ่ะเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กก็คิดว่าถ้าเกิดจะเข้าสังคมอ่ะเราก็เปลี่ยนตัวเองเป็นนักแสดง อาจจะเป็นคาแรคเตอร์ที่เป็นคนที่แบบห้าวๆมาจากอเมริกาเด็กคนนี้ อย่างนี้เราไม่ ใช่ อ่ะลองถ้าสมมติต้องออกไปเจอคนละคาแรคเตอร์พี่ เราต้องมองตรงนี้ทุกคน อันเนี้ยคนเราต้องออกไปเจอพี่ละค่ะพี่ขอเนี่ย เอามันมีล่าสุดก็คือก็มีศิลปินต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาก็มาเยี่ยมที่ค่ายผมแล้วประธานก็บอกว่าอย่าขี้อายนะแบบจำที่บอกได้ไหมให้แบบแสดงเป็นอีกคนนึง วันนี้จะเอาคาแรคเตอร์อะไรเขาถามผมบอกว่างั้นวันนี้ผมเป็นหนุ่มอเมริกาที่ใช้ชีวิตอยู่ประมาณ10 ปีเขาบอกโอเค ทำได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยผมก็โอเค ก่อนที่จะเจอเขาผมก็ขึ้นไปเจอประธานก่อนนั่งรอกับเขาถ้านั่งก็เปลี่ยนละปกติผมก็จะแบบโอ้ยผมจะนั่งอย่างนี้เข้าไปปุ๊บผมก็พอเขามาถึงแล้วก็สับเด้ออะไรอย่างงี้ใช่ครับ แล้วจะ ทีมงานสักเซสแล้วก็โอเคก็ ประธานว่าไงประธานให้กี่คะแนน บอกว่า เห็น ทำได้นี่แล้ว เพราะหลาย เขา คนมองว่าย้อนเป็นอินโทรเวิร์ตแต่เวลาเราไลฟ์สดเราดูเหมือนเข้ากับทุกคนเอ็กโทรเวิร์ตดูเหมือนย้อนหรือเปล่าหรือนั่นคือใครตอนที่ไลฟ์สด ไม่รู้เหมือนกันครับเอาเล่นแต่ตอนนั้นมันคือการอยู่คนเดียวไงแล้วแบบว่าถ้าเกิดแบบมีคนมาจ้องเราอะเราจะแบบเฮ้ยกดดันนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดอยู่หน้ากล้องมันคือโลกเราแล้ว แต่คนในนั้นดูเป็นหมื่นเป็นแสนเรา แต่เราไม่เห็นเขาไงเราไม่เห็นเขา เพราะว่าเป็นคนพูดคนเดียวเก่ง เอ้า ใช่ครับเป็นคนพูดคนเดียวเป็นคนพูดไปเรื่อยมากกว่าผมอะให้ไปเรื่อยใช่ แปลว่าคือถ้าเจอคนอาจจะพูดน้อยแต่ถ้าอยู่คนเดียวคือพูดเยอะเลย ใช่ครับ เขาเคยพูดคนเดียวมาอยู่ในห้อง โอ้โหประจำครับ ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงพี่อูโน่เหล่าทองเงี้ย แกบอกว่านี่เป็นไอดอลเราอยู่ ไปเรื่อยเลย แล้วติดตามผลงานเขาด้วย เราก็โอ้โหเห็นเพลงเขาบ่อย คืออันนี้เป็นไอดอลในเรื่องของการแบบเป็น ใช้ชีวิตเหรอ ๆไอดอลไหมเหรอ ก็ถือว่าเป็นคนที่สร้างสีสันคนหนึ่งที่เขา ถ้าเลเวลความพูดไปเรื่อยของเราจะคิดว่าเราพูดไปเรื่อยระดับไหน ถ้าเต็มร้อยผม 150 โอ้ยยังไม่ขนาดนั้นกำลังพัฒนาช่วงพัฒนาอยู่ครับประมาณ70%เลย แสดงว่าอยู่กับคนเยอะๆเราไม่พูด มันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรครับหมายถึงว่าสมมติเราเจอกันเนี่ยแล้วเราก็แบบว่าเราจะคุยอะไรกันหรือ ครับ แต่คือพูดคนเดียวเราสามารถคิดเรื่องที่จะพูดไปเรื่อยๆ ใช่เวลาอยู่กับเพื่อนสนิทกันก็พูดไปเรื่อยกัน เคยพูดคนเดียวนานที่สุดอ่ะ
อยู่คนเดียวแล้วพูดคนเดียวนานที่สุด น่ามันไม่น่าจะมี ถ้าคำถามดูงงคำถามดูชิล ไม่อยากรู้เลย อ๋อ อยู่คนเดียวพูด มัน เดี๋ยว จะมีใน นะ ห้องเวลาต้องพูดยังไงแบบว่ามองพัดลมหรือว่ามองไม่มีพัดลมเลยนั่นมองขึ้นบนคิง คุยกับกำแพงหรือว่าคุยกับอะไร บน อย่าง คิ เงี้ ง ย บนขาไม่นานขนาดนั้นนะผมเป็นแบบแป๊บประโยคแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างงี้ เขาบ่นบนขา พอรู้อยู่ว่ามันหมายถึงอะไรบ่นไปเรื่อยอย่างงี้ป่ะครับบ่นไปเรื่อย แล้วคือความที่เราเข้ามาอยู่มันเราเป็นหัวหน้าใช่ไหม ครับผม แล้วเป็นไงต้องดูแลน้องๆไงหรือว่าต้องสื่อสารกับน้องๆยังไง จริงๆ เหมือนน้องๆเขาเป็นคนที่คอยช่วยด้านภาษาอยู่แล้วหมายถึงว่าพยายามเข้าใจแล้วก็พยายามทำความเข้าใจเวลาเราพูดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบว่าคอยฟังแล้วเขาก็จะแบบเวลาเราพูดมาปุ๊บเขาก็จะเรียบเรียงให้ใหม่เขาจะเรียบเรียงแล้วเขาจะพูดมาอันนี้ถูกไหมพี่ต้องการจะสื่อแบบนี้ถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็บอกอ๋อใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ แส ย ดงว่าเราก็ต้องแบบพึ่งพากันและกัน ใช่ แล้วเรื่อ ใช่ งไหนที่เขาพึ่งพาเราเป็นหลักถ้าไม่นับเรื่องภาษาเรื่องพึ่งพาเราอ่าฮะ ทำสุกี้ มีไหมเรื่องไหนที่เขาแบบว่าที่ต้องถึงมือพี่ยอด ไอ้เป็นเรื่องเพลงเนี่ยครับหมายถึงว่าคือด้วยความที่ ผมเป็นคนแบบว่าเริ่มแต่งเพลงอะไรเงี้ยมาก่อนน้องเขาอะไรเงี้ยตั้งแต่เป็นเด็กฝึกแล้วลองแต่งเล่นอะไรกันเงี้ยแต่พอวันนี้เหมือนช่วงนี้เหมือนเรามีโปรเจกต์ที่ให้น้องๆแต่ละคนแต่งเพลงเป็นของตัวเอง แล้วก็เอามาประชุมกันทุกๆเดือนอะไรอย่างนี้ครับแรกๆเขาก็กังวลนิดนึงพวกน้องเขาก็แบบไม่รู้จะเริ่มยังไง ผมก็จะแบบคอยอธิบายโปรแกรมใช้งี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยโทรเรียกตลอดแล้วอันนี้ทำยังไงแล้วอันนี้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยจนใช่ครับเรื่อง เพราะว่ามัน เหมือนเราเป็นครูพี่เลี้ยง ประมาณนั้นเป็นรุ่นพี่เป็นเขาเรียกว่าซีเนียร์รุ่นพี่สอน ส สอนงาน มาชิกแต่ละคนเราต้องดูแลเขายังไงบ้าง แต่ละคน แต่ละคนเหรอจริงๆแต่ละคนก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีนะแล้วเขาก็เป็นคนที่หาทางรอดตัวเองได้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีใช่ไม่ค่อยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ต้องดูแลอะไรมากเท่าไหร่เพราะเขาแบบว่าเป็นคนดูแลตัวเองดีอยู่แล้วหาทางรอดตัวเองเก่งอยู่แล้ว เวลาที่เขาจะขอความช่วยเหลือเราแต่ละคนจะเรียกเราว่าอะไรพี่ยอดด้วยน้ำเสียง เขาเรียกเราที่อยู่ที่นู่นเขาเรียกเราว่าอะไร เขาเรียกเราพี่ใช่ พี่ยอง ฮยองใช่คนเกาหลี ก็คือเรียกกันเรามีชื่อเกาหลีไหม โยชิครับแต่ว่าจริงๆมันคือชื่อยอชนี่แหละแต่ว่าเวลาอ่านออกเสียงของคนเกาหลีอ่ะมันจะต้องแบบแยกกันโยชิใช่ใช่ ใครว่าสุดที่จะให้แบบมาช่วยเหลือ อ้อนสุดคนชื่อฮงกับฮยอนบินครับใช่ ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเขาอ้อนเราเสีย เหมือนเวลาเขาต้องการอะไรเขาก็จะแบบว่า ขอเสียงเลยขอเสียงอะไรครับ ขอเสียงมาเลยเหรอ ขอเสียงกับเขาเลยอ่ะอยากรู้ไง เขาก็จะแบบเขาชอบทำท่าเหมือนแบบเด็กเขาก็จะแบบ ผมขอนี้หน่อยอย่างเงี้ยชอบทำมือแบบ เรารู้เลยว่าถ้ามาท่านี้คือต้องมีความช่วยเหลือนะ ใช่ต้องมีความช่วยเหลือ แต่น้องๆก็ต้องเล่นเวลาแบบย้อนไปแนะนำอะไรใหม่ๆให้เขาแบบอะไรไม่รู้ ครับ ใช่น้องเขาเป็นคนที่ชอบตื่นเต้นแล้วผมก็เป็นคนที่ตื่นเต้นเวลาแนะนำด้วย เพราะว่าผมชอบเวลาเขารีแอคเวลากินไปแล้วแบบรีแอคแล้วแบบอุ้ยอันนี้อร่อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะชอบแล้วน้องเขาก็แบบมาไทยครั้งนี้พี่มีอะไรจะแนะนำอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยากแนะนำเลยถ้าพาเขามา จริงๆผมแบบแทบทุกอย่างแล้วอ่ะเขาแทบจะกินหมดทุกอย่างแล้วอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำอะไรแล้วจริง ลองแนะนำให้เขากินที่แห้งฝีมือคนอื่น ๆเขาไปกินมาแล้ว เขาว่าไง ไปเป็นร้านที่เกาหลีที่ได้มิชลิน แต่ว่าเขาบอกว่าร้านนั้นสู้ผมไม่ได้ พี่ก็เข้าใจเพราะว่ายอดก็พูดคนเดียวไง เพราะเราไม่ได้ใส่ผงนัว ไม่ใส่ผงเนื้อไม่ใส่ผงเนื้อรสมือล้วน เราจะลองใส่บ้างไหม ๆถ้ามีก็ใส่ เป็นในน้ำจิ้มใส่ผงนัว อันนี้ผงเนื้อครับ ใช่ ก็ถือว่ามันผสมอย่างนั้นเราไม่ได้แบบใส่เองอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้แบบพอให้เขากินเราไม่ได้ถามเขาใช่ไหมว่าเอ้ยอันไหนอร่อยกว่าให้เขาเลือก เดี๋ยวมันจะมีคอนเทนต์ออกมาเดี๋ยวทุกคนไปรอดูรีแอคชั่นที่ผมทำทั้งผัดกะเพราซุกี้แห้งแล้วก็ตำไทยใช่
คือที่พูดมาเราทำครั้งแรกหมดเลย สุกี้แห้งทำหลายรอบแล้วผัดกะเพราก็ทำหลายรอบแล้วแต่ว่าส้มตำไทยนี่ทำครั้งแรกครับใช่ อ่ะก่อนที่ดูรีแอคเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ต้มตำไทยอ่ะ ส้มตำไทยถ้าเป็นครั้งแรกผมก็8 เต็ม 10เลย โอ้โหสูงอยู่ สองมาเป็นไหนอะ อีก2ไปไหนครับ อีก2ผงนัวไม่ได้มี2ผงนัวไม่ได้ใส่ไม่มีผงนัวครกก็เป็นครกตำกระเทียมมีแค่นั้น แล้วเราตามยังไงคุกเอาเหรอ ครกเอาครับครก อ๋อ เอา ก็คือคุกแบบนี้ ใช่อีกคะแนนก็กรรมวิธีมันขาดนิดนึงก็เลยหักอีก1คะแนนแล้วกัน คราวหน้าย้อนต้องทำพี่กินแล้วแหละ ได้เลยครับ เปิดคอร์ส ที่เอาคุกให้เขาเหรอ ซื้อเขาให้ อ่ะกลับมาครั้งนี้นอกจากมีหนังมามีซิงเกิลด้วย ใช่ครับ เป็นโปรเจกต์ที่ราคาเพลงเดียว ใช่ครับ เป็นยังไงบ้าง ที่ไปที่มาก่อนซิงเกิล ทำไม นี้ ถึงแบบอยากจะทำเดียว จริงๆ คือเราไม่ได้ตั้งใจทำเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นเรื่องบังเอิญก่อนตั้งแต่แรกคือ พอผมเริ่มทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยกับค่ายใช่ไหมครับ ก็จะมีการประชุมทุกๆแบบทุกๆรายเดือน ผมก็เวลาประชุมกับค่าย ก็จะแบบว่าคุยเรื่องเพลงนู่นนี่นั่น แล้วก็แบบมีการแนะนำเพลงไปมาอะไรเงี้ย จู่ๆวันหนึ่งประธานค่ายผมก็เปิดเดโมเพลงนี้ขึ้นมาให้ผมฟังอะไรครับ ซึ่งผมฟังครั้งแรกรู้สึกว่าชอบมาก เพราะว่ามัน ก็รู้สึกว่ามันดึงดูดมีเสน่ห์สักอย่างที่มันดึงดูดอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยบอกว่าผมอยากเอาเพลงเนี้ยไปทำดูไปลองปรับเปลี่ยนดูอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเอาไปลองก่อนลองไปทำดูก่อน แต่ว่าเพลงเนี้ยจะเอาไปให้ใครก็ยังไม่รู้อะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าโอเค ผมเอามาลองก่อนมาลองซ้อมลองเปลี่ยนนู่นนี่นั่นปุ๊บก็ส่งให้ประธานค่ายแต่เขาก็แบบเหมือนไม่ถูกใจเพลงนี้เหมือนใช้เวลาเตรียมทั้งหมดประมาณ3 ปีครับแล้วก็แบบว่าใช่ตั้งแต่ช่วงเดบิวต์เกือบช่วงเดบิวต์แรกๆอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยต้องแบบปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆซ้อมเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะเหมือนเขาก็บอกว่าตอนนั้นผมยังใหม่อยู่ยังไม่มีประสบการณ์อะไรเงี้ยเพิ่งจะเดบิวต์ได้ไม่นานแล้วก็คิดว่ายังต้องพัฒนาอีกเยอะผมก็เลยโอเคซ้อมเรื่อยๆส่งให้เขาเรื่อยๆซ้อมแล้วส่งเปลี่ยนซ้อมส่งไปเรื่อยๆจนแบบโปรดิวเซอร์เขาก็โอเคตอบมา มีความน่าสนใจ ดิปโลใช่ครับ มีความน่าสนใจเพลงนี้มันดีตรงไหน ที่แบบฟังแล้วเราชอบอ่ะที่เราปิ๊ง ได้ผมฟังครั้งแรกมันรู้สึกแบบทั้งเมโลดี้ทั้งมูดแอนโทนมันรู้สึกแบบมันดึงดูดเราครับน่าจะเป็นสไตล์ที่ผมชอบอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราจะทำเราอยากมีเพลงอ่ะเราก็อยากทำเพลงอะไรประมาณนี้ใช่ครับ แต่อย่างที่บอกว่าใช้เวลาทั้ง3 ปีในช่วง3 ปีนั้นเราไม่ได้ท้อกับมันเลยไม่ได้ ทำไม เป็ เรา นเพ แบ ลง บว่า อื่นเลยก็จะต้องเป็นเพลงนี้ที่ได้ จะส่งให้ประธานอย่างเดียวเลย คือมันมีความรู้สึกแบบว่าถ้าเกิดเราทำไปแล้วเรายอมแพ้อ่ะมันดูแบบเราก็ไม่ใช่ศิลปินแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหมายถึงว่าถ้าอันนี้เราทำไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็แบบทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกอย่างนั้นผมก็เลยแบบว่าเอาให้ได้ใช่ แต่ตั้งแต่ตอนแรกเลยมันคิดไว้แล้วมันก็ต้องมีคนมาฟิชเจอริ่งที่เป็นแรปเปอร์เกาหลีหรือว่าตอนนั้นมันเป็นแค่เราอย่างเดียวแล้วฟิชเจอริ่งเข้ามาทีหลัง คือต้นเดโมอะมันคือเราคนเดียวก่อน ต้นเดโมมีแค่เสียงเดียวครับแล้วเราก็เป็นผมคนเดียวที่ลองอัดตั้งแต่เริ่มเพลงจนจบเพลงเป็นเสียงผมคนเดียวแต่ว่ารู้สึกว่ามันแบบ ขาดอะไร มันขาดอะไรใช่ผมก็เลยคิดว่ามันควรจะมีเสียงอะไรที่มันมาตัดเปลี่ยนมูดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เสียงผมมันแบบมันซอฟต์แล้วแบบว่ามันอารมณ์เดียวหมดอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเราแบบโอเคมีแรปเข้ามามีโทนเสียงที่มีเอกลักษณ์เข้ามาคิดว่ามันทำให้เพลงน่าจะทำให้เพลงสนุกขึ้น แต่เราเลือกมา2 คนเลย ใช่ครับ ทำไมต้องเป็นคนบางคนก็ต้องติ๊กเอามาคนเดียวก็พอที่เราเอาแรปเปอร์มา2 คนเลย เหมือนถ้าเป็นท่อนที่แบ่งท่อนกันนะครับมันจะมีท่อนผมขึ้นมาก่อนแล้วเป็นท่อนซิกเคแล้วก็เป็นไบรอันเชสนะครับเหมือนแบบว่าเริ่มมาที่ซอฟต์โทนมาเป็นแรปโทนแบบคูลโทนปุ๊บแล้วก็กลับมาที่ไบรอันเชสที่แบบว่ามีความซอฟต์แต่ก็มีความเท่อะไรเงี้ยคือมันปรับมูดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าแบบว่าผมแรปแล้วก็กลับมาผมอีกมันก็จะ ไดนามิกมันจะดูแบบ มันง่ายไปอะไรเงี้ยใช่ใช่ แล้วทำไม3 ปีอะไรที่มันทำให้เราไม่ท้อ ด้วยความชอบส่วนตัวมั้งครับเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ผมชอบส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วเวลาฟังมันก็ไม่ได้รู้สึกเบื่ออะไรอย่างเงี้ยครับเวลาฟังแล้วมันก็สนุกดีเวลาที่เราต้องหาอะไรใหม่ๆหาเมโลดี้ใหม่ๆหาอะไรใหม่ๆเข้ามาปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่บอกว่าไม่ใช่ภาพรวมเพลงเนี่ยมันคือบอกเล่าเรื่องอะไรคะ ที่เราแต่งเองใช่ไหม อันนี้เป็นมีผมก็แต่งด้วยแล้วก็ร่วมแต่งกับทาง
รดิวเซอร์อีก เนื้ ที อหามันมาจากอะไร จริงๆถ้าจะเป็นเรื่องทั้งหมดมันมาจากเดโมของเขาคือโปรดิวเซอร์เขาอ่ะมันมีสตอรี่ของเขามาก่อนอยู่แล้ว เป็นการพูดถึงเกี่ยวกับแบบว่า เราเจอใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเสี้ยววิแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกดึงดูด แล้วไม่อยากจะแบบเก๊กๆกังๆเราจะแบบเดินเข้าไปตรงๆ แล้วก็แบบว่าไปคุยเลยอะไรเงี้ยถ้าเกิดเรารู้สึกชอบใครบางคนอะไรเงี้ยสตอรี่เขาเริ่มมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าโอเคสตอรี่มันน่าสนใจดีผมก็เลยแบบโอเคเราเอาใส่เพิ่มเข้าไปอะไร ไอสิ่งที่เราไปใส่เพิ่มมันเป็นอะไรยังไงคะ มันจะมีท่อนบริดจ์ครับแล้วก็จริงๆเนื้อเพลงนี้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันครับ แล้วก็พยายามคงเขาเดิมไว้อะไรเงี้ยครับ เห็นบอกว่าก็ต้องเปลี่ยนสไตล์การร้องของตัวเองด้วย ใช่ใช่ครับ อัน เพ นี้ ราะว่า มันยากเลยไหมคะหรือว่า จริงๆมันยากเพราะตอนแรกมันยากเพราะผมไปเรียนแบบสไตล์เขาครับเรียนแบบตามเดโมของเขาซึ่งเขาจะแบบมีโทนอีกโทนหนึ่งผมก็แบบไปเรียนแบบไปทำปุ๊บแล้วมันไม่ได้ 3 ปี ผมก็เลยแบบว่าเรียนแบบเสียงเขาอย่างเดียวอะไรเงี้ยจนเรารู้สึกว่า เป็นเวง มันเรามีโทนเสียงของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราทำไมเราถึงต้องไปทำตามเขาเราลองปรับมาใช้แบบโทนเสียงตัวเองดู ก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันดูเข้ากว่า แล้วก็ดูรู้สึกว่ามันถนัดกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ จริงๆเราร้องให้มันฟังท่อนที่ อยาก ที่รู้สึกว่าพอฟังปุ๊บรู้เลยว่านี่เป็นเพลงที่เราตั้งใจและอยากหรือท่อนที่ย้อน อันที่ผมชอบอ่ะ Next time I see you out there I'ma ask you your name I'ma take down your phone number Baby next time I see you again I won't let you escape Cause we ain't getting no younger ครับผม จริงๆท่อนนี้มันหมายถึงอะไรยังไง มันเป็นท่อนที่เริ่มสตอรี่ทั้งหมดเลยครับแบบว่า next time I see you ถ้าเกิดฉันจะเจอคุณอีกรอบเนี่ยผมจะไม่รีรอแล้วผมจะแบบนี่ไปหาคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นท่อนที่แบบเริ่มปุ๊บเรารู้สึกว่ามันดึงดูดผมตอนที่ฟังเดโมอะไรมันเป็นท่อนที่มีอยู่ในเดโมอะไรอยู่แล้วด้วยใช่ บนเพลงมันเป็นประมาณไหนแบบว่ารักคนก็อยากไปหาเธอหรือว่ายังไง มันฟีลแบบว่าไม่อยากลังเลแล้วถ้าเกิดแบบเจอใครสักคนอะไร คือมันคือนักแรกคนมัน ที่รักแรกพบไหมเหรอครับจะคิดยังไงก็ได้ใช่ ถ้าสำหรับเราถ้าจะให้เพลงในกันไทยอะให้ในโมเมนต์ไหน ในโมเมนต์ไหนครับ ให้กับใครเหรอครับ ให้กับใคร โมเมนต์ไหนก็ได้เอาโมเมนต์ไหน ถ้าคนถ้า โมเมนต์ไหน เราไปใช้ย้อนจะแนะนำกัน โอเคโอเค ให้ไปใช้จีบหรือว่าให้ไปใช้ไปขอเป็นแฟน หรือถ้าเป็นย้อนเองย้อนอยากใช้ทำอะไรกับเพลงนี้ไม่มีแบบใช้ให้เลือกนะใช้จีบใช้ขอเป็นแฟนหรือใช้ทำอะไร ก็ถ้าทุกคนอยากจะเอาไปใช้อะไรก็น่าจะเป็นแบบการแบบเจอกันภายในครั้งหนึ่งอะเรารู้สึกว่าเราตกหลุมรักเขาเราแบบว่านอนแล้วก็คิดถึงเขาเนี่ยเขาก็อะไรอย่างนั้นก็แบบว่าถ้าไม่รู้จะเริ่มทักยังไงก็ส่งเพลงนี้ไปเลย เคยใช้ยัง ยังไม่เคย หมายถึงแนะนำ เอาอีกแล้วเอาอีก ห แล้ว มายถึงว่าเคยใช้ให้แฟนๆส่งให้แฟนๆหรือยัง อันนี้ก็ร้องให้แฟนๆฟังอยู่บ่อยๆแล้ว แล้วเป็นไงบ้างฟีดแบ็กที่เราแบบว่าเล่าเรื่องนี้กับผ่านไลฟ์สดของเราแฟนๆว่ายังไงบ้างกับความพยายามจนมันออกมาเป็นซิงเกิลเดียว คือทุกคนก็ชอบมากแล้วผลตอบรับก็ออกมาดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยเกินคาดไว้ก็แบบว่าติดท็อปชาร์ตของเกาหลีด้วยไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับดีใจที่ทุกคนเขาชอบด้วยครับ ประธานชมว่าอะไร ประธานชมว่าอะไรก็โอเคก็โอเคแต่เขาจะไม่ได้พูดเยอะอะไรเท่าไหร่ครับผม ประธานก็ดูเอ็นดูเราเป็นลูกเลยเนี่ย เขาก็คูลๆแบบว่าโอเคสนิทกันครับ กับความคาดหวังของเพลงนี้เราอยากให้มันไปไกลแค่ไหนอยากยังไง จริง ๆ มันก็เกินตอนนี้มันก็เกินความคาดหวังของเราแล้วแหละในสเต็ปแรกอะไรเงี้ยผมตอนแรกก็คิดว่าปล่อยมาแล้วแค่ทุกคนชอบก็โอเคแล้ว แต่ว่ามันก็แบบติดชาร์ตอะไรเงี้ยสำหรับผมก็ขึ้นชาร์ตขึ้นไปเรื่อยๆก็โอเคครับในความคาดหวัง อาจ อี จะ กส มี เต็ป เป้าหมายไหมว่าแบบอยากให้มันเป็นแบบสุดที่ตรงไหน สุดที่ไหนน่าจะเหมือนเป็นการแนะนำวงพาวให้รู้จักผ่านเพลงนี้เลยกันครับใช่ถ้าเพลงนี้แบบว่าโอเคทุกคนชอบเริ่มมาหาว่าใครเป็นคนร้อง คนนี้คือใครอยู่เป็นเมมเบอร์ของวงไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ อยากให้เราฝากสิ่งที่แฟน แล้วผมก็อยากฝากโซโล่เพลงของผมด้วยนะครับชื่อว่า Blow Your Mind ครับเป็นเพลงที่
ผมก็ตั้งใจทำมากๆเลยครับใช้เวลาประมาณ3 ปีในการปรับแต่งทุกอย่างก็อยากให้ทุกคนไปฟังกันเยอะครับผมแล้วก็เพลงนี้นะครับถ้าใครนอนไม่หลับหรือว่าในตอนกลางคืนรู้สึกเหงาๆเนี่ยก็เอาไปฟังได้ เพราะว่ามันเหมาะกับการฟังตอนกลางคืนแบบดึกๆอะไรอย่างงี้ก็บรรยากาศก็ดีจะดีขึ้นครับผม แล้วพี่ถามอีกทีน้องๆยังงงไหมว่าเราเป็นไอ้วันพี่อยากรู้น้องๆเขารู้มา รู้ เขารู้มาจากไหนเขารู้มาจากไหน เหมือนตอนช่วงเดบิวต์แรกๆผมไปรายการพี่วูดดี้ครับแล้วพี่วูดดี้เขาเปิดให้พวกน้องดูว่ารู้ไหมว่าผมเป็นนักแสดงตอนเด็กนะเล่นเรื่องนี้ แล้วเป็นฉากแบบโดนแม่ลำยองตี เขาก็จะแบบเฮ้ยแบบมีนานตกใจโดนตีจริงเลยเหรออะไร เขารู้ไหมว่าเรา ก็ตอบบทกับผม จริงเหรอ ไม่ถึงขนาดนั้นนะเราต้องสอนก่อน เราสอนซีนไหน สอนซีนไหนด้วย เราสอนอันไหนก็ไป ผมไม่ได้สอนเรื่องทองเดอะเก้าผมไปสอนเรื่องอื่นพยูนไม่ได้ฆ่าเรื่องนี้หอแต๋วแตก ทำไมเราเป็นพี่เราเลือก70 ปีให้น้องอะจะเข้าใจว่าเขาตกใจไหมว่าเราเป็นนักแสดงเด็กที่ดังที่สุดในเมืองไทยเรา โอ้ย เขารู้ไหมว่าตอนนั้นคือละครเราดังมากเราดังแบบเราดังสุดๆอ่ะ เขาก็ไม่รู้ว่ามันอะไรขนาดนั้น แต่แค่รู้ว่ามันมีชื่อเสียงที่แบบว่าวันนั้นครับ เขาจะนิ้วให้มากกว่าที่เขาคิดจริงๆแบบ ไม่ค่อย เขาเรียกเราพี่ดาราไหมคะ เฮ้ยเขาเรียกเราพี่เราไหมมีบ้าง แบบแซวเล่นเลย แซวเล่นแซวเล่น แต่ไม่น่าเชื่อเราผ่านเวลามานานขนาดนี้แต่ความผูกพันตอนที่เราอยู่กับแกนยังย้อนไม่เคยอยู่ ใช่ เห็นแบบ แล้วก็แบบใช่ทุกคนก็แบบคอยซัพพอร์ตดีมากๆทั้งแบบว่าน้องอายอะไรเงี้ยพี่นุ่นหรือว่าแบบภูวินอะไรทุกอย่างก็แบบว่าคอยซัพพอร์ตก็เลยแบบรู้สึกจะเห็นว่าเขาเรียกว่าทำงานด้วยกันตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบว่ายังคีปความสัมพันธ์นี้ก็อยากจะแบบขอบคุณทุกคนจริงๆที่คอยซัพพอร์ตกันอะไรกันอะไรเงี้ย แต่น้องโตขึ้นกันเยอะหมดทุกคนเลยเนอะ ใช่ผมไปเจอมาล่าสุดตกใจเหมือนกันจำไม่ได้ด้วยเอาจริง ตอนพี่เห็นรูปเฮ้ยตรงขนาดนี้หรอ ใช่ไม่หลิก โตเกินเราอีกนะโตเกินแม็กซ์ โตเกิน แต่เรารู้สึกไงบ้างที่ทุกคนยังเรียกเราว่าไอ้ตะวันคือตะวัน รู้สึกเป็นเกียรติยังรู้สึกเป็นเกียรติอยู่ขอบคุณทุกคนที่ยังเอ็นดูวันเฉลิม แล้วเรารู้สึกว่าทุกความที่เราเป็นวันเฉลิมมาเราคิดว่าตอนเนี้ยวันเฉลิมโตขึ้นมาณวันเนี้ยเขาจะทำอาชีพอะไรหรือเขาใช้ชีวิตยังไง เป็นบอยแบนด์ไง พี่อยากรู้ไงโตมาเป็นบอยแบนด์เหรอ วันเฉลิมเขาบวชไม่สึกไง อ๋อ ยังจำได้ เก่งไงเดี๋ยวนี้จะ แน่นอน กี่ภาษาเราไม่สึกเลยเหรอ ไม่สึกก็ไม่สึก อ๋อเขาไม่สึกเหรอ ไม่สึก แล้วถ้าเป็นยอตอนนี้ถ้าเป็นวันเฉลิมยอจะสึกไหม ผมก็อาจจะสึกแหละ สึกมาเป็นบอยแบนด์ ก็จะ ก็ออกไปหาอะไรทำเราอยู่วัดมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วสิ่งหนึ่งนอกจากวันเฉลิมโตขึ้นนะแต่คุณก็สงสัยว่าแม่เราทำไมไม่แก่ลงเลย นั่นนี่ เรา สิ เคยเจอมาว่าแม่เราชอบให้กำลังใจเราแม่นุ่นเนี่ย ผมก็ตกใจเหมือนกันแบบว่ากลับกันคือเด็กลงเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่าเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับลูกหรือเปล่า นะ เพราะว่าลูกเขาโตขึ้นเขาอยากจะเป็นวัยรุ่นกับลูก อาจจะเป็นผลกระทบจากการกินแอลกอฮอล์ ไอ้เขาบอก มันทำให้หน้าเด็กลง กินเยอะหน้าเด็กลง คงความสาว เขาใส่ที่ท่าไหน คือยังไงก่อน อะไรจากนี้ยอจะมีผลงานอะไรบ้างนอกจากเป็นซิงเกิลเดี่ยวแล้วมีผลงานในไทยอยู่ที่เกาหลียังไง จริงๆ ตอนนี้ก็มีเตรียมเดี๋ยวจะมีแฟนมีตที่ประเทศจีนครับ ในโซโล่อัลบั้มนี่แหละครับผม แล้วก็เดี๋ยวเตรียมคัมแบ็กกับวงด้วยตอนช่วงนี้ก็กำลังช่วงเตรียมตัวครับ มีแผนออกมาไหมครับว่าช่วงเดือนไหน ที่จะทำไหน ใกล้ๆนี้เร็วๆนี้ครับ มีคอนเซ็ปต์ไหมครับว่าจะไปในทางไหนรอบนี้ อืมน่าจะเป็นเพลงที่แสดงถึงความเป็นพาว ความแบบว่ามีความ energy ความสดใสอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่รอบที่เราโตขึ้นมากนะรอบนี้จะโตขึ้นกว่าเดิมนะ มันก็จะโตขึ้นไปอีกกว่าเดิมแน่นอนครับ ทุกคนก็กำลังออกกำลังกายฟิตทุนกันสุดๆเลย ย้อนร่างทองเลยไหม อะ ย้อนร่างทองเลยไหม นี่อย่าทองแล้วเนี่ย อันนี้หัวทองเรามีร่างทองย้อนอยากมีร่างทองอ๋อเหรอ เราก็ยังไม่ต้องขนาดนั้น เอาให้มันแบบสุขภาพดี หรือว่าเราต้องโตเต็มวัยแค่ไหนเราถึงจะได้เห็นร่างทอง ก็พยายามอยู่ครับ พยายามอยู่นะครับ ถ้า แต่ว่ามาไทยปุ๊บสติมันหลุดกินเยอะ อ๋อ
เพราะว่าอยากกินทุกอย่าง อยากกินทุกอย่างใช่ครับ ไปเห็นในหนังได้นะ ครับผม โอเคค่ะ ขอบคุณครับผมครับ